เอพิโซดที่ 2 ปราสาทแห่งความตาย The Murder Castle ในหัวมุมถนนวอลเลซกับถนน 63 ของเมืองชิคาโก มีอาคารใหญ่ 3 ชั้นตั้งตระหง่านอยู่ในปี 1893 ไม่มีใครรู้เลยว่า เบื้องหลังประตูบานนั้น คือโรงงานแห่งความตาย ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมือของชายผู้หนึ่ง ชื่อของเขาคือ หมอโฮม H.H. Holmes ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การสร้างปราสาทในปี 1889 โฮมส์ซื้อที่ดินมุมถนนในเขตเอ็งเกิลวูดของชิคาโก เขาบอกชาวบ้านว่าเขากำลังจะสร้างโรงแรมสุดหรูเพื่อรองรับผู้คนที่หลั่งไหลมาร่วมงานชิคาโกเวิลด์แฟร์แต่แท้จริงแล้วโฮมส์วางแผนทุกอย่างชาญฉลาด เขาจ้างคนงานมาทำทีละช่วงแล้วไล่พวกเขาออกก่อนงานเสร็จเพื่อไม่ให้ใครรู้โครงสร้างทั้งหมดของอาคารนี้เลย ชั้นล่างคือร้านค้า ชั้น 2 คือห้องพัก และชั้น 3 คือห้องทดลองที่ไม่มีใครกลับออกมาได้อีกเลย โครงสร้างนรกในตึกนั้น ตึกนี้มีห้องกว่า 100 ห้อง และในนั้นมีประตูที่เปิดได้แต่ข้างเดียว ทางเดินที่วกวนจนเหมือนเขาวงกตห้องเก็บเสียงที่ปิดสนิท และห้องมรณะที่ติดตั้งท่อก๊าซไว้ใต้พื้น บางห้องมีช่องสไลด์เชื่อมตรงไปยังห้องใต้ดิน ที่นั่นมีเตาเผาโลหะขนาดใหญ่ และโต๊ะเหล็กสำหรับชำแหละศพ การล่อลวงเหยื่อ โฮมส์ไม่ได้ใช้กำลัง เขาใช้เสน่ห์ ความฉลาด และคำพูดอ่อนหวาน เพื่อหลอกลวงหญิงสาวให้มาเป็นเหยื่อของเขา เขาจ้างพนักงานหญิงมาทำงานในโรงแรม บางคนเป็นเลขา บางคนเป็นคนรัก และบางคนกลายเป็นเพียงร่างที่หายไป เมื่อเหยื่อถูกลวงเข้าห้องหนึ่งในตึกนั้น ประตูจะปิดลง โฮมส์จะควบคุมวาลกลาสจากห้องข้างๆ และมองดูทุกอย่างผ่านช่องลับในผนัง ศพและการปกปิดร่องรอย เมื่อเหยื่อสิ้นใจเขาจะใช้ร่างเหล่านั้นเป็นแหล่งรายได้ โฮมส์มีความรู้ด้านกายวิภาคจากการเรียนแพทย์ เขาชำแหละศพแล้วขายกระดูกให้กับมหาวิทยาลัยแพทย์ โดยไม่มีใครรู้เลยว่า โครงกระดูกพวกนั้นเคยเป็นหญิงสาวที่เคยยิ้มให้เขา งานมหกรรมโลกและเหยื่อที่เพิ่มขึ้น เมื่อปี 1893 มาถึงงาน World Fair เปิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ชิคาโกกลายเป็นเมืองแห่งแสงสี และโฮมส์ก็ใช้จังหวะนี้เพื่อฆ่าอย่างเงียบงัน แขกที่มาพักจำนวนมากหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครสงสัยเพราะทุกคนคิดว่าพวกเขาแค่กลับบ้านกัน และทั้งหมดนี้ดำเนินอยู่กลางเมืองใหญ่ โดยไม่มีใครรู้เลยว่าอาคารหลังนั้นกำลังกลืนชีวิตผู้คนทีละคนทีละคน นี่คือจุดเริ่มต้นของชื่อที่โลกจดจำ The Murder Castle ปราสาทแห่งความตายของหมอโฮมส์ในตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหยื่อเริ่มมากเกินกว่าที่โฮมส์จะควบคุมได้ ติดตามได้ในเอพิโซดที่ 3 ความลับใต้พื้นตึกของหมอโฮมส์ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันตอนหน้านะครับ